สวัสดีเพื่อนๆชาวเทคทุกคนครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องของเทคโนโลยีที่มันเกี่ยวข้องกับการบริหารจัดการระบบภายในองค์กรของเรานั่นก็คือเทคโนโลยี virtualization ซึ่งก็จะชวนคุยถึงเรื่องความตกผลึกในแง่ของการ selection ระบบที่จะมาใช้ในองค์กรเราเพื่อรองรับงานหรือรองรับวัตถุในธุรกิจของเรานะครับทำไมถึงชวนคุยเรื่องนี้ก็เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องที่วนเวียนมาอย่างยาวนานที่รักคิดว่า10 กว่าปีวนเวียนมา10 ปีแล้วนะครับปฏิเสธไม่ได้ว่าเทคโนโลยี virtualization นะครับที่พวกเราเองเนี่ยมีประสบการณ์แล้วก็รู้จักกันดีและใช้งานกันอยู่ในยุคแรกๆมันก็คือ VMware หลังจากนั้นเทคโนโลยีที่เป็น virtualization ที่ใช้ในเชิงธุรกิจนะครับก็มีการพัฒนาอย่างรวดเร็วโดยใช้คำโปรยนะครับหรือ marketing word ใหม่ๆเข้ามาด้วยนะครับเพื่อให้พวกเราในฐานะคนใช้งานเนี่ยรู้สึกมีความตื่นเต้นแล้วก็หวือหวากับเทคโนโลยีใหม่ๆที่เข้ามาบางครั้งการที่พวกเราโดนโปรยด้วยคำ marketing เหล่านั้นนะครับมันทำให้พวกเราเคลิ้มเหมือนกันนะเคลิ้มแล้วก็หลงลืมแล้วก็ไปให้ความสำคัญกับผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์นะครับผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์นะซึ่งสำหรับผมเองนะครับแน่นอนว่าผมอยู่ในธุรกิจ IT แล้วก็ให้บริการลูกค้าของผมหลากหลายเทคโนโลยีที่เกี่ยวกับ virtualization นะครับผมเองไม่ได้ปฏิเสธเรื่องเทคโนโลยีมันจะมีหลากหลายมันจะมีทางเลือกอะไรเยอะแยะมากมายผมไม่ปฏิเสธนะครับเพราะมันเป็นสิ่งที่ดีผู้ใช้งานเองนะครับองค์กรต่างๆบริษัทต่างๆเนี่ยเขาเนี่ยได้ประโยชน์จากเรื่องตรงนี้ผมเองค่อนข้างจะแฮปปี้นะครับแต่จุดหนึ่งที่อยากจะให้ฉุกคิดก็คือว่าเราเองเนี่ยในฐานะเป็นผู้ที่อยู่ในแวดวง IT แล้วก็เราเนี่ยเป็นคนที่มีผลกระทบโดยตรงกับการมีเทคโนโลยีในองค์กรเรานะเราคืออินฟลูเอนซ์เราคือผู้มีอิทธิพลเนี่ยมองว่าโอเคนะองค์กรของเรามีงานเวิร์กโหลดแบบนี้มีพฤติกรรมของระบบแบบนี้นะครับแน่นอนพี่ไม่ได้พูดถึงเรื่องของ IT Support IT Engineer แต่พี่พูดถึงเรื่องคนที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการชี้ทางชี้นำว่าองค์กรนี้บริษัทนี้ทิศทาง IT ในแง่ของ System Infrastructure หรือด้านอื่นๆนะมันจะไปทางไหนอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับองค์กรนี้จะไปทางไหนต่างๆใครเป็นคนที่มีความสามารถตรงนี้ล่ะมันไม่ใช่ IT Support IT Engineer หรือ Senior IT Engineer แน่นอนแต่มันจะต้องเป็นคนระดับที่เป็น Manager คนระดับที่เป็น Director นะครับก็ต้องมาดู IT Manager IT Director ขององค์กรเราล่ะว่านะท่านเหล่านั้นเนี่ยมีมุมมองเช่นไรมันไม่ได้ผิดหรือถูกหรอกนะครับไม่มีผิดหรือถูกหรอกนะครับแต่คำถามคือแล้วผู้นำเหล่านั้นผู้มีอำนาจในการตัดสินใจเหล่านั้นเขาต้องมีการเตรียมข้อมูลในการที่จะชงขึ้นไปให้กับฝ่ายบริหารถูกไหมครับว่าองค์กรเราเนี่ยกำลังมีworkloadระบบ IT อย่างไรบ้างหรือกำลังลงทุนอะไรบ้าง workload IT ตรงนี้เท่านี้มันไหวไหมระบบอะไรที่ต้องใช้เนี่ยสำคัญนะครับพี่เองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในกรอบ make decision ตรงนี้แต่เป็นคนเสนอทางเลือกหนึ่งให้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่นะครับพี่อยากจะแชร์และแบ่งปันได้เพื่อเกิดประโยชน์กับพวกเรานั่นก็คือว่าโอเคนะครับนะเราไม่ใช่คนตัดสินใจว่าจะซื้อของนั่นนี่แม้บางครั้งอย่างเช่นพี่จะใช้ของเองอาจจะมีมุมมองที่ว่ามีวิธีคิดและตัดสินใจยังไงนะครับมันอาจจะไม่ได้สะท้อนสิ่งที่เลเวลนะเพราะเราอาจจะมีมุมมองอีกแบบหนึ่งนะครับตลาดหรือคนที่อยู่ข้างนอกเนี่ยอาจจะมีมุมมองอีกอย่างหนึ่งนะครับแต่จับประเด็นและใจความสำคัญได้อย่างนี้ว่านะครับถ้าพูดถึงเรื่องณปัจจุบันนะครับเรื่อง System Infrastructure นึกถึงอะไรนึกถึง
ระบบ virtualization ถูกไหมฮะ virtualization เนี่ยมีอะไรบ้างที่เป็นทางเลือกในปัจจุบันอย่างเช่นคนเราก็จะนึกถึง VMware เหรอนะครับ VMware เหรอ Nutanix เหรอSandford เหรอ SPE Simplicity หรือ Product ใหม่ที่เพิ่ง acquire มาเหรอหรือ Proxmox หรือเปล่าเนี่ยประเด็นเหล่านี้นะครับมันก็คือแบรนด์หรืออะไร Word.io นะครับเหรอเนี่ยมันก็คือ Product ถามว่าไอ้ Product เหล่านี้ที่พูดมาเนี่ยมันทำหน้าที่คล้ายกันหรือเปล่าคล้ายกันนะครับอาจจะมีอะไรที่มันเขาเรียกว่า intersection กันเหมือนกันและสิ่งที่มันมีอะไรที่มันแตกต่างกันตามแล้วแต่มองว่าเขาเองมองเห็นความต้องการของลูกค้าเช่นไรใช่ไหมครับฟีเจอร์มันอาจจะแตกต่างกันได้อันนี้ไม่เถียงไม่แย้งเลยนะครับเป็นไปได้นะครับพี่กำลังจะบอกว่าไอ้ที่บอกว่าตกผลึกนั่นก็หมายความว่าคำว่าตกผลึกก็คือคุณเห็นใช่ไหมครับว่าหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย System Infrastructure ซึ่งเป็น Virtualization เองนะ Virtualization เองนะมันมี movement มันมีเปลี่ยนแปลงมันมีเกิดมันมีปัญหามันมีอะไรต่างขึ้นมานะครับคำว่าตกผลึกของพี่รักหมายความว่าตกผลึกในที่นี้นะครับพี่กำลังจะบอกว่าคุณรู้ใช่ไหมว่า Virtualization เทคโนโลยีในยุค 2568 หรือ 2025 นี่นะคุณจะต้องดู baseline มันคุณต้องดู intersection ของฟีเจอร์ของมันกับความต้องการเชิงธุรกิจของคุณและผลที่จะตามมาในการเลือก baseline ของมันก็คือนะครับ virtualization นะครับหนึ่งเลยมันก็คือเทคโนโลยีที่มันแชร์ทรัพยากรของการใช้งานเซิร์ฟเวอร์ซิสเต็มนะครับซึ่งข้างล่างอาจจะเป็นเซิร์ฟเวอร์เน็ตเวิร์กสโตเรจอะไรก็แล้วแต่3 อย่าง 4 อย่างเนี่ยมันคือแชร์กันหมายความว่าเซิร์ฟเวอร์1 เครื่องซิสเต็ม1 เครื่องแทนที่คุณจะได้1 ต่อ 1คุณคือ one to many ไปแล้วคุณมีโหนดเดียวธุรกิจคุณบอกว่าลองรับไม่ได้เพราะเป็น single point of failure คุณก็จะมี2 โหนดตายแทนกันได้คุณบอกว่า2 โหนดไม่ได้ต้องมี3 โหนดนะครับก็ตายแทนกันได้และมี reliability ที่สูงกว่ามี SLA ที่สูงกว่า service level ที่สูงกว่ามันจะเริ่มมีมุมมองแบบนี้นะครับยังไม่ต้องพูดถึงฟีเจอร์หรือระบบต่างๆที่จะต้องมาประกบอย่างเช่นระบบแบ็กอัพนะครับพวกนั้นนะคุณก็จะเริ่มต้นมองโอเคเซิร์ฟเวอร์1 เครื่องได้หรือไม่ธุรกิจเล็กๆได้หรือเปล่าธุรกิจที่โตกันมาไม่ได้แล้วเพราะเกิดดาวน์ไทม์นั่นนู่นนี่นะครับธุรกิจพวกนี้มักจะสื่อกันไปว่าอะไรที่มันเกี่ยวข้องกับดาวน์ไทม์บ้างมีจุดอ่อนอะไรบ้างเกี่ยวกับดาวน์ไทม์ไม่ใช่แค่เครื่องเซิร์ฟเวอร์2 เครื่องทำงานแทนกันได้storage มี SLA เป็นยังไงหรือจะต้องมี2 เครื่องหรือต้องมี3 เครื่องไม่มี storage แล้วมองว่า storage เป็น single point of failure อีกมีมุมมองยังไงพวกนี้ใช่ไหมครับหรือจะต้องเป็น4 โหนด 5 โหนดหรือต้องเป็นแบรนด์นั้นแบรนด์นู้นแบรนด์นี้แต่เวลาเราพูดถึงเรื่องการตกผลึกเราจะไม่พูดถึงเรื่องแบรนด์ต่างๆหรอกถ้าใครเอาแบรนด์หรือ product หรือเทคโนโลยีนำไม่ถูกต้องสำหรับผมบอกไม่ถูกต้องทำไมไม่ถูกต้องนะครับก็เพราะว่าเราเองเนี่ยอาจจะค่อยเขวได้เราชอบคนนี้เราชอบตรงนี้เราชอบซอฟต์แวร์นี้โปรดักต์นี้เป็นพิเศษเราอาจจะแบกได้แต่ป้องกันความค่อยเขวหรือการแอบเข้าข้างคุณจะต้องกลับมาดูว่าหนึ่งเลยนะธุรกิจของเราปัจจุบันมีเวิร์กโหลดเป็นยังไง2เทคโนโลยีหรือโซลูชันแบบไหนบ้างที่มันรองรับเวิร์กโหลดของระบบองค์กรเราบ้างถ้าคุณแบบนี้คุณจะเริ่มพูดถึงแง่ของ1 benefit ของเครื่องมือที่คุณจะใช้นะครับ2มันตอบโจทย์ธุรกิจของคุณหรือเปล่าเวิร์กโหลดของคุณเป็นแบบนี้นะครับพฤติกรรมของระบบคุณเป็นแบบนี้คุณเป็นธุรกิจใหญ่มากๆนะครับความสูญเสียในการเกิดดาวน์ไทม์เยอะสุด
ไม่ต้องพูดถึงชั่วโมง1 นาทีเกิดความสูญเสียที่ยอมรับไม่ได้กรอบนี้เป็นกรอบที่โอเค reliability serviceability สูงมากนะครับความเร่งด่วนต่างๆในธุรกิจสูงมากความสูญเสียในธุรกิจสูงมากมันไม่ใช่แค่เซิร์ฟเวอร์แล้วคุณจะต้องมองไปถึง Data Center เทียร์ห้องเซิร์ฟเวอร์ที่คุณใช้ห้อง Data ที่คุณใช้มันรองรับ SLA แบบไหนมันอยู่เทียร์ไหนมันอยู่ขั้นเทียร์3เลยไหมหรืออยู่เทียร์2หรือ3 plus ไปเลยหรือเทียร์ไหนมันแมทช์กับธุรกิจของคุณหรือยังถ้า Data Center match Server System ที่คุณดีไซน์ Workload แบบนี้ขนาดใหญ่ SLA ต้องได้แม้กระทั่ง Restore ข้อมูลคุณจะต้อง Restore ข้อมูลได้แบบ RPO ได้แบบเข้าใกล้ศูนย์เลยอย่างนี้เป็นต้นลักษณะอย่างนี้จะทำให้คุณดีไซน์และเลือกเทคโนโลยีได้อย่างถูกต้องและคุ้มเงินนะครับถ้าโจทย์มาแบบนี้เมื่อไหร่แล้วค่อยไปดูเทคโนโลยีที่มันจะตอบโจทย์ธุรกิจเรามันย่อมจะคุ้มค่าเสมอแต่ไม่ใช่เอาของนำธุรกิจนี้ไม่ได้สนใจหรอกว่าของอะไรต่างๆ workload เป็นยังไง business critical คืออะไรพฤติกรรมของระบบเป็นยังไงอะไรคือ workload สูงอะไรคือ workload ต่ำอะไรคือ workload น้อยคุณไม่ต้องคำนึงเลยอันนี้คุณก็จะเลือกเทคโนโลยีแบบมั่วซั่วเพราะคุณจะดีไซน์แบบเผื่อๆไว้ก่อนนะครับดังนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงนี้แหละถ้าธุรกิจของตัวคุณเองนะครับคุณบอกว่าโอเคนะเราในธุรกิจของเราเนี่ยมีระบบในธุรกิจ1 2 3 4นะครับที่เป็นแอปพลิเคชันในธุรกิจแล้วก็มีต้องการใช้ไฟล์เซิร์ฟเวอร์ร่วมกันต้องการเรื่องการจัดการเดสก์ท็อปทั้งหมดเป็น Single Identity ก็ต้องมี Active Directory Active Directory ต้องดีไซน์ยังไงอาจจะมี2 โหนด 3 โหนดก็ว่ากันไปแล้วแต่ต้องมีระบบเมลระบบเมลเราเปลี่ยนแล้วไปใช้ Cloud 365จากเดิมใช้ Exchange เรามี Database Server อาจจะเป็น SQL Server บ้าง Oracle บ้างหรือ MariaDB หรืออะไรก็แล้วแต่บ้างนะครับเรามี App Server รวมทั้งหมด25 VM case 25 VM case นี้ต้องบอกว่า 1. ระบบนี้ใช้ทรัพยากรที่ไม่ค่อยกินเยอะเลยก็คือ CPU หรือกิน CPU เยอะระบบเนี้ยกิน Memory เยอะหรือไม่ค่อยเท่าไหร่แต่ระบบโดยมากในตลาดเรา Memory Intensive Database ก็ Memory Intensive เห็นไหมแต่เรารู้นะว่าใช้ประมาณเท่าไหร่เรารู้นะว่ามันกินแรมใช่ไหมระบบนี้มันใช้แรมมันถึงจะมีประสิทธิภาพอะไรก็ตาม in memory ไปหมดแล้วให้ความสำคัญมันหมายความว่า memory ในการดีไซน์มันจะต้องสำคัญใช่ไหม disk ล่ะcapacity disk นะเอาจริงไอ้ที่มันต้องการ database ที่มันต้องการความเร็วสูง database มันยังไม่ได้ใหญ่มากใหญ่เป็นเทราไบต์แต่ก่อนดิสแพงสมัยนี้อยู่บน SSD ก็ยังได้หรืออยู่บน SAS ความเร็วหมื่นเล่าก็ยังได้หรือจริงๆอยู่บน SATA ยังได้เลยดีไซน์ดีๆลดคอสเป็นต้นเคยใช้มาหมดแล้วตั้งแต่แย่ปัจจุบันยังรองรับธุรกิจได้เลยถ้าจะจำไป disk NVMe เลยไหมมีตังก็ซื้อได้แต่จำเป็นหรือเปล่าเป็นต้นชวนให้คิดเพื่อตกผลึกนี่สิ่งที่สำคัญที่พี่รักจะอธิบายดังนั้นพอคุณตั้งหลักได้ถูกต้องคุณตกผลึกคือคุณจะเข้าตกผลึกอะไรคำว่าตกผลึกที่พี่รักจะบอกนะครับซึ่งจริงๆก็คือบอกแล้วก่อนหน้านี้คือ1เลยแทนที่คุณจะไปให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีที่มันจะรองรับ System Infrastructure คุณซึ่งปัจจุบันเราคุยว่ามันเป็น Virtualized Technology มันมีหลายแบรนด์เลยนะครับพี่รักอยากให้คุณตกผลึกว่าคุณละเลยตรงนั้นไว้ซะก่อนคุณอย่าเอาความตื่นเต้นของคุณไปคุณไปงานสัมมนาคุณนั่นนี่ไปคุณจะเอาความตื่นเต้นของคุณมาว่ามันมีเทคโนโลยีนี้มันมีกี่โนดมันทำงานนั่นนี่คุณมาดูก่อนว่า workload
ของระบบในธุรกิจของคุณเป็นยังไงถ้าคุณเข้าใจถ่องแท้และคุณตกผลึกระบบจะถูกดีไซน์ได้อย่างสุดยอดและมีประสิทธิภาพพี่บอกเลยสุดยอดและประสิทธิภาพก็คือดีไซน์สำหรับเวิร์กโหลดของเราโดยเฉพาะและยังสามารถที่จะสเกลอัพหมายความว่าเรามีเซิร์ฟเวอร์อยู่ 3-4 โหนดเราต่อสตอเรจเราต่ออะไรก็ตามคำว่าสเกลอัพก็คือไม่ได้ซื้อเซิร์ฟเวอร์ใหม่แน่นอนไม่ได้ซื้อสตอเรจใหม่แน่นอนไม่ได้ซื้อเน็ตเวิร์กใหม่แน่นอนแต่คุณทำอะไรครับคุณแค่เพิ่มบางอย่างระบบนี้นะคุณเพิ่มแค่เมมโมรีคุณซื้อแค่ดิสก์มาคุณไม่ต้องลงดีไซน์แบบชันฉลาดมันจะต้องผลลัพธ์ก็คือธุรกิจไม่ต้องไปจ่ายเยอะแยะอะไรเข้าใจไหมดีไซน์ไม่ถูกต้องตามเทคโนโลยีคือธุรกิจจะต้องไปซื้อโหนดใหม่ซื้อของใหม่ซื้ออะไรใหม่มูลค่าเป็นหลักมูลค่ามหาศาลสำหรับพี่รักดีแหละโอเคดีแต่จริงๆสำหรับพี่นะครับไม่ดีโอเคมันเหมือนกับว่าโอ้ยคุณก็ได้ขายของนะสำหรับพี่ไม่ดีครับไม่ดีฮะดีสำหรับพี่คือสเกลอัพสเกลเอาค่อยว่ากันไอ้สเกลเอาเนี่ยมันมีเหตุผลที่มันจะต้องมีเหตุผลที่รัดตัวจริงๆมันจะต้องมีเหตุผลที่รัดตัวปฏิเสธไม่ได้มันมีข้อจำกัดของเดิมเพิ่มอะไรก็ไม่ได้แล้วไอ้ที่เพิ่มไม่ได้แล้ว by design ด้วยเหตุผลต่างๆนานาก็ใช้มา5 ปีแล้วล่ะโจทย์ที่1คือ refresh เทคโนโลยีเลยไหมโจทย์ที่2คือไอ้ที่ของมีอยู่แล้วทำอะไรได้บ้าง refresh เทคโนโลยีทั้งหมดไหมหรือแค่1โหนด scale out refresh เทคโนโลยีทั้งหมดค่าใช้จ่ายมหาศาล refresh 1โหนดมีค่าใช้จ่ายระดับหนึ่งไม่ทำอะไรเลยได้ไหมไม่ได้จวนเจียนและมีทางเลือกแค่แบบนี้ทำไง scale out 1โหนด no refresh technology แล้วก็ต้องมาช่วยมองกันนะว่าเฮ้ยในอนาคตเนี่ยไอ้ที่ใช้อยู่มันจะต้องใช้ได้อีกกี่ปีคำว่าใช้ได้อีกกี่ปีบางทีเนี่ยเรามีฮาร์ดแวร์นะเรามีฮาร์ดแวร์แต่ฮาร์ดแวร์ใช้มา5 ปีแล้วเวนเดอร์อาจจะบอกว่า end of support end of sale มัน end of ไปนานแล้ว end of support ต่อ MA ไม่ได้แล้วทั้งฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์อะไรซึ่งเปลี่ยนประเภทเนี่ยจำยอมแต่ถามว่ามันยังรันต่างๆระบบมีปัญหาไม่มีนะครับเคสแบบนี้นะครับตอนนี้ยังมีประกันอยู่นี่เหลืออีก2 ปีต่อ MA ไม่ได้ยังใช้ของเดิมดีกว่าและ scale up ไม่ได้แล้ว scale out ได้อยู่ก็ขยายกันไปอย่างนี้จ่ายน้อยที่สุด performance ที่สุด efficiency ที่สุดใช้เงินกับสถานการณ์ที่น้อยที่สุดเอาเงินส่วนต่างไปคิดไปลงทุนต่อดีกว่านี่คือวิธีคิดที่บอกว่าตกผลึกมันจะเป็นเทคโนโลยีอะไรก็ตามคุณใช้ VMware 1 โหนด 2 โหนดคุณใช้อะไรก็ตามคุณใช้อะไร POC 2 โหนด 3 โหนด 4 โหนดประเด็นคือปัญหาที่แท้จริงมันคืออะไรคุณกล้าบ่งชี้หรือเปล่าปัญหาของคนจำนวนมากองค์กรจำนวนไม่น้อยบ่งชี้ปัญหาที่ต้นตออย่างแท้จริงไม่ได้ว่าปัญหาเกิดจากอะไรดังนั้นพอไม่สามารถบ่งชี้ต้นตอของปัญหาได้สิ่งที่ทำคืออะไรซื้อของใหม่นี่คือมักจะมีเอาท์พุตแบบนี้นะครับคนที่กำลังนึกถึงเรื่อง efficiency และ performance ติดต่อพี่รักมาได้นะครับของเดิมเป็นแบบนี้มีปัญหาอย่างนี้นั่นนี่นะครับแน่นอนว่าพี่รักทำธุรกิจด้าน service IT อยู่แล้วขายสินค้า IT อยู่แล้วนะไม่อยากมานั่งบอกว่าแค่นั้นพี่รักให้คำปรึกษาได้เสนอ service ได้เสนอ solution ได้นะครับพี่อยากจะมาบอกตรงนี้ว่าถ้าคุณนะครับมีความตกผลึกในตัวคุณจะสกัดเอาปัญหาที่แท้จริงออกมาและคุณนะครับจะสร้างทางเลือกในการตัดสินใจว่าปัญหาที่เกิดขึ้นแท้จริงแล้วคืออะไรและถ้าคุณเข้าใจต้นตอปัญหาที่แท้จริงคุณจะจ่ายเงินแก้ไขปัญหาเล็กๆเช่นนั้นไม่ใช่คุณแก้ปัญหาเล็กๆด้วยเงินลงทุนมหาศาลมันจะไม่คุ้มก็เลยเอามาฝากสรุปก็คือการตกผลึกในที่นี้คือคุณจะต้องเข้าใจงานของคุณในองค์กรคุณเวิร์กโหลดของธุรกิจคุณต้องเข้าใจแอปพลิเคชัน behavior ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคุณต้องรู้ว่ามันเกิดจากอะไรไม่ใช่สันนิษฐานแบบกว้างๆมั่วๆแล้วเสร็จปุ๊บกลายเป็นการลงทุน
การต้องใช้จ่ายเงินนะครับถ้าเจ้านายไม่มีทางนู่นนี่และเสร็จปุ๊บคุณดันมีอิทธิพลมากนะครับพี่รู้สึกว่าน่าสงสารนะพี่ก็เลยมาทำคลิปนี้ แต่คนไอทีที่ดีทุกคนไม่ใช่คนที่พี่รักบอกเช่นนั้นพวกเราจะต้องมีความเข้มแข็งและยึดมั่นในอุดมการณ์ในการที่เราใช้ความรู้ในการที่จะวิเคราะห์ในการที่จะสร้างมุมมองในการลงทุนหรือโมเดลหรือโซลูชันพอเราใช้ความรู้ต้นตอของปัญหารู้อย่างแท้จริงนะครับโซลูชันที่มันถูกครีเอทจากเรามันเป็นโซลูชันที่ตอบโจทย์ธุรกิจของเราและใช้เงินน้อยแก้ไขปัญหาได้ 100% รวมทั้งรู้เผื่ออนาคตด้วยว่าเฮ้ยแล้วอนาคตล่ะจะต้องจัดการระบบยังไงรู้ล่วงหน้านะครับชัวร์วินและก็ชนะแน่นอนอันนี้สำคัญนะครับก็เลยเอามาฝากอดทนไม่ได้ที่จะไม่พูดเรื่องพวกนี้จึงเอามาฝากนะครับดังนั้นทุกคนที่ฟังพี่แล้วเห็นว่าสิ่งที่พี่พูดมันมีประโยชน์เฮ้ยมันจริงนะครับพี่รักอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆอย่าลืมที่จะบอกฟีดแบ็กในคอมเมนต์ว่าใช่ครับพี่เห็นด้วยกับพี่ครับโอเคนะเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ